English on Earth ภาษาอังกฤษในโลกมนุษย์นะคะ The urgent news today is tropical storm Pabuk is heading from South China Sea to Southern Thailand this end of the week. The storm with a strong speed up to 65 km per hour. The wave of 3 to 5 meters and heavy rainfall were expected. I hope everyone will be safe from the tropical storm Pabuk นะคะพายุบนโลกใบนี้นะคะมีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆค่ะ1ก็คือ thunderstorm 2ก็คือ tropical cyclone 3ก็คือ tornado thunderstorm นะคะก็คือเป็นพายุฝนฟ้าคะนองค่ะในประเทศไทยส่วนมากนะคะก็จะเป็น thunderstorm นะคะส่วนที่2ก็คือ tropical cyclone ค่ะอันนี้เป็นพายุหมุนเขตร้อนนะคะก็จะแบ่งออกเป็น depression นะคะหรือพายุ depression ค่ะตัวนี้จะมีความเร็วไม่เกิน63กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะอีกอันนึงคือ tropical stormอันนี้เป็นพายุหมุนเขตร้อนค่ะมีความเร็วลมไม่เกิน118กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะพายุปาบึกค่ะก็เป็นพายุกลุ่มนี้ค่ะซึ่งพัฒนามาจาก depression นะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ typhoon or hurricane or cyclone อันนี้จะเป็นประเภทเดียวกันนะคะแต่แหล่งที่เกิดต่างกันนะคะอันนี้ความเร็วลมค่ะจะมากกว่า118กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะส่วน tornado นะคะอันนี้อันตรายที่สุดค่ะเนื่องจากเป็นพายุที่เราไม่สามารถคาดเดานะคะเวลาที่เกิดหรือว่าความแรงของพายุที่จะเกิดได้ค่ะส่วนวันนี้นะคะก็ได้เรียนรู้ความรู้เกี่ยวกับประเภทของพายุไปบ้างแล้วนะคะยังไงนะคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากพายุปาบึกนี้นะคะก็ยังไงก็เก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างๆขึ้นที่สูงนะคะแล้วก็กักตุนอาหารนะคะให้เพียงพอกับช่วงนี้ด้วยนะคะบาย